ภูเขาไฟหนึ่งในลักษณะภูมิประเทศตามธรรมชาติที่อยู่เหนือการควบคุมของมนุษย์และการจะได้ชื่อว่าเป็นภูเขาไฟได้นั้นย่อมต้องเคยคุกรุ่นมาก่อนแม้ว่าบางลูกจะสิ้นฤทธิ์กลายเป็นภูเขาไฟที่ดับสนิทแล้วในปัจจุบันแต่บางลูกอาจสงบหรือหลับไหลชั่วคราวโดยในอดีตที่อาจจะนับถอยหลังไปนานกว่า 10,000 ปีได้เคยสำแดงฤทธิ์ปลดปล่อยเอาลาวาและเท่าฐานออกมาและมีโอกาสที่จะตื่นขึ้นมาปะทุใหม่อีกครั้งขณะที่บางลูกอาจจะดูน่ากลัวเพราะยังมีแมกมาอยู่ใต้ฐานพร้อมที่จะระเบิดออกมาได้ทุกเมื่ออับดุลนิทูบรวบรวมเอาเรื่องราวที่น่าสนใจเกี่ยวกับภูเขาไฟสุดพิศวงในพื้นที่ต่างๆมาไว้ในคลิปนี้รับรองว่าดูจบแล้วจะได้รับความรู้และมุมมองใหม่ๆเกี่ยวกับภูเขาไฟที่ต่างออกไปจากที่เคยไปติดตามกันครับหลายคนเข้าใจว่าภูเขาไฟกาวาอิเจนบนเกาะชวาของอินโดนีเซียมีลาวาไหลออกมาเป็นสีน้ำเงินแต่ความจริงแล้วสิ่งที่เห็นคือเปลวไฟที่เกิดจากแก๊สที่ร้อนจัดถึง600องศาเซลเซียสซึ่งรั่วออกมาจากรอยแตกของภูเขาไฟและลุกเป็นไฟเมื่อสัมผัสกับอากาศบางครั้งกลุ่มแก๊สนี้ก็กลั่นตัวเป็นกัมมันฐานเหลวและไหลลงมาตามทางลาดเขาในขณะที่ยังคลุกกรุ่นอยู่ราวกับสายน้ำสีน้ำเงินไหลนองออกมาจากปล่องภูเขาไฟเมื่อมองจากระยะไกลเปลวไฟสีน้ำเงินนี้จะคุกกรุ่นอยู่ตลอดเวลาและอาจสูงได้ถึง5 เมตรแต่ช่วงเวลาที่มองเห็นได้ชัดเจนที่สุดคือตอนกลางคืนนักท่องเที่ยวที่รักการผจญภัยจึงต้องปีนขึ้นภูเขาไฟไปในความมืดพร้อมกับสวมหน้ากากป้องกันแก๊สพิษเพื่อไปสัมผัสกับความงดงามของลาวาสีฟ้าได้อย่างใกล้ชิดนอกจากนี้บนยอดปล่องภูเขาไฟกาวาอิเจนยังเป็นที่ตั้งของทะเลสาบกรดที่ใหญ่ที่สุดในโลกอีกด้วยก่อนที่จะรู้จักกับภูเขาไฟลาวาสีดำขอทำความเข้าใจเพิ่มเติมเกี่ยวกับลาวาจากภูเขาไฟกันก่อนครับเมื่อแมกมาในภูเขาไฟเกิดความร้อนก็จะปะทุออกมาสู่โลกภายนอกกลายเป็นลาวาซึ่งส่วนใหญ่จะมีสีเหลืองหรือแดงตามอุณหภูมิและเมื่อเย็นตัวลงส่วนใหญ่ก็จะกลายเป็นหินบาซัลต์ที่มีแร่ธาตุและมีรูพรุนมีสีเข้มอย่างสีเทาหรือดำทว่าที่เกาะโอโรโดอินโยเลงไกในประเทศแทนซาเนียบริเวณแอฟริกาตะวันออกเป็นภูเขาไฟหนึ่งเดียวในโลกที่พ่นลาวาออกมาเป็นสีดำตั้งแต่แรกด้วยเพราะองค์ประกอบของลาวาที่นี่แตกต่างจากลาวาทั่วไปโดยสิ้นเชิงเป็นลาวาคาร์บอเนตไทต์สีดำสนิทที่มีซิลิก้าอยู่น้อยและอุดมไปด้วยโซเดียมและแคลเซียมคาร์บอเนตมีจุดหลอมเหลวต่ำที่สุดในโลกเพียง500องศาเซลเซียสทำให้ตัวลาวามีลักษณะเหลวและไหลได้คล่องตัวและเปลี่ยนเป็นสีขาวเงินเมื่อเย็นตัวกลางอากาศในขณะที่เท่าฐานที่เต็มไปด้วยแคลเซียมที่ภูเขาไฟปล่อยออกมายังช่วยบำรุงดินบริเวณโดยรอบได้เป็นอย่างดีทำให้ทุ่งหญ้าในอุทยานแห่งชาติเซเรนเกติที่อยู่ไม่ไกลอุดมสมบูรณ์เหมาะสำหรับพืชและสัตว์ป่าเกิดการอพยพเดินทางของสัตว์ป่าครั้งใหญ่เส้นทางเป็นวงกลมเป็นประจำทุกปีในแต่ละฤดูกาลเพื่อหาอาหารโดยเฉพาะอย่างยิ่งตัววิลเดอร์บิสซึ่งเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมท้องถิ่นที่มีลักษณะเหมือนกับวัวม้าและแพะผสมกันมีเขาเป็นเกลียวเป็นสัตว์กลุ่มใหญ่มากกว่า1 ล้านตัวที่อพยพในช่วงเวลาเดียวกันของทุกปีเพื่อหาทุ่งหญ้าเขียวขจีและแหล่งน้ำเพื่อความอยู่รอดคิมเบอร์ลีชื่อเมืองและเหมืองเพชรในประเทศแอฟริกาใต้ที่เคยครองตำแหน่งเหมืองเพชรที่ใหญ่ที่สุดในโลกที่ขุดลงไปในปล่องภูเขาไฟโบราณเป็นงานบุกเบิกด้านธรณีวิทยารุ่นแรกๆที่ผู้เชี่ยวชาญศึกษาพบว่าการระเบิดของภูเขาไฟไม่ได้มีเพียงแค่ลาวาเท่าฐานหรือก๊าซออกมาสู่โลกแต่อาจจะมีโลหะอื่นๆรวมไปถึงเพชรแถมมาให้ด้วยโดยแหล่งแร่หรือเพชรนี้จะอยู่ใต้ผิวโลกลึกลงไปมากกว่า150 กิโลเมตรแต่เมื่อเกิดความร้อนแมกมาที่มีหินคิมเบอร์ไลท์หรือหินที่มีเพชรเป็นส่วนผสมก็จะพุ่งออกมาอย่างรวดเร็วผ่านกรวยของชั้นหินที่มีลักษณะคล้ายกับรูปทรงของแครอทคือปากปล่องกว้างและค่อยๆแคบลึกลงไปในชั้นดินนำพาเพชรที่อยู่ใต้ดินออกมาด้วยและกลายมาเป็นแหล่งทรัพยากรมีค่าบนโลกซึ่งปรากฏการณ์นี้เคยเกิดขึ้นเมื่อกว่า25 ล้านปีก่อนโดยชื่อเมืองของหินคิมเบอร์ไลท์ก็ตั้งชื่อตามชื่อของเมืองคิมเบอร์รีนั่นเองครับโดยทั่วไปแล้วมักจะมีคำเตือนให้อยู่ห่างจากภูเขาไฟเพื่อป้องกันอันตรายที่อาจเกิดขึ้นได้แต่ไม่ใช่กับเซโรเนโกรภูเขาไฟทางชายฝั่งตะวันตกของประเทศนิคารากัวในอเมริกากลางโดยครั้งล่าสุดที่ภูเขาไฟระเบิดเกิดขึ้นในปี 1999 และปัจจุบันปกคลุมไปด้วยทรายสีดำ
ที่สำคัญคือกลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวสำหรับผู้รักการผจญภัยที่จะได้มาเล่นสไลด์บอร์ดหรือ Volcano Boarding ลงจากทางลาดชันจากยอดเขาที่สามารถทำความเร็วได้ถึง64 กิโลเมตรต่อชั่วโมงและเพื่อความปลอดภัยจึงควรต้องใส่ชุดและอุปกรณ์ป้องกันพิเศษเป็นกีฬาที่ต้องอาศัยความอึดพอสมควรเพราะต้องเดินไต่เขาสูงขึ้นไปนานนับชั่วโมงและจึงค่อยสไลด์ตัวลงมาพร้อมกับบอร์ดที่ต้องอาศัยความท้าทายในการควบคุมทิศทางและความสนุกก็อยู่ตรงที่ได้ล้มคว่ำขมำหงายระหว่างทางถ้าถามว่ายอดเขาที่สูงที่สุดในโลกคือที่ไหนหลายคนคงพร้อมใจกันตอบว่าเอเวอเรสต์ที่สูงเฉียดฟ้าถึง 8,849 เมตรจากระดับน้ำทะเลแต่ถ้านับรวมเอาภูเขาที่อยู่ใต้น้ำด้วยโดยวัดจากฐานถึงยอดคำตอบคงต้องเปลี่ยนเป็นเมานาเคอารัฐฮาวายสหรัฐอเมริกาที่สูงถึง 1,210 เมตรที่นี่เป็นภูเขาไฟแห่งเทพเจ้าบนฟ้าตามความเชื่อในเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์และวัฒนธรรมโบราณของชาวบ้านท้องถิ่นซึ่งหากว่านับเฉพาะส่วนยอดที่โผล่พ้นมหาสมุทรแปซิฟิกขึ้นมาจะอยู่ที่ 4,207 เมตรภูเขาเจ้าของสถิติโลกนี้เป็นภูเขาไฟรูปโล่ที่มีความลาดชันน้อยมีฐานแผ่กว้างทั้งยังเป็นภูเขาไฟที่สงบโดยการปะทุครั้งล่าสุดเกิดขึ้นเมื่อ 4,500 ปีก่อนและยังมีโอกาสระเบิดขึ้นมาใหม่ได้อีกในสักวันประโยชน์ที่สำคัญคือเป็นที่สังเกตการณ์ของนักดาราศาสตร์เต็มไปด้วยหอดูดาวที่ฮาวายยังมีภูเขาไฟอีกลูกหนึ่งที่น่าสนใจครับนั่นคือเมานาโลอาภูเขาไฟมีพลังที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกและยังใช้เป็นสถานที่จำลองชีวิตความเป็นอยู่บนดาวอังคารในชื่อโครงการ High Sea ซึ่งเป็นโครงการสำรวจการจำลองสถานการณ์บนอวกาศของฮาวายเป็นความร่วมมือระหว่าง NASA หรือองค์การบริหารการบินและอวกาศแห่งชาติสหรัฐกับมหาวิทยาลัยท้องถิ่นซึ่งในปี 2015 ถึง 2016 ได้เปิดให้ผู้เชี่ยวชาญด้านต่างๆ 6 คนมาใช้ชีวิตร่วมกันเป็นเวลา 1 ปีจำลองสถานการณ์เหมือนปฏิบัติงานภาคสนามบนดาวอังคารทำภารกิจด้านธรณีวิทยาและชีวดาราศาสตร์ต้องสวมชุดอวกาศเมื่อต้องออกไปนอกโดมการสื่อสารกับภายนอกจะหน่วงเวลาช้ากว่าปกติ 20 นาทีเท่ากับระยะเวลาในการสื่อสารจริงระหว่างดาวอังคารกับโลกเป็นความสมจริงขั้นสูงสุดเพราะที่นี่มีสภาพดินที่แห้งแล้งและเต็มไปด้วยหินบาซอลต์คล้ายกับสภาพพื้นผิวของดาวอังคารและแม้ภูเขาไฟเมานาโลอาจะปะทุขึ้นในปลายปี 2022 และต้องระงับภารกิจชั่วคราวแต่ปัจจุบันที่นี่ยังใช้ในการทดลองงานด้านอวกาศอื่นๆทั้งในเรื่องเทคโนโลยีและสภาพจิตใจของนักบินอวกาศก่อนจะออกไปปฏิบัติงานจริงนอกโลกขึ้นชื่อว่าขั้วโลกย่อมชวนให้นึกถึงอากาศหนาวเย็นโดยที่ทวีปแอนตาร์กติกาซึ่งมีพื้นผิวส่วนใหญ่เป็นน้ำแข็งหนาเฉลี่ยประมาณ 4 กิโลเมตรอุณหภูมิต่ำสุดที่เคยมีการบันทึกไว้อยู่ที่ติดลบ 94 องศาเซลเซียสณบริเวณที่ราบทางตะวันออกของทวีปแต่ทว่าที่ทวีปแอนตาร์กติกาอันหนาวเหน็บกลับมีภูเขาไฟด้วยเช่นกันโดยมีหลักฐานเป็นทะเลสาบลาวาซึ่งเกิดขึ้นตั้งแต่ปี 1972 เป็นหลุมปล่องภูเขาไฟขนาดใหญ่ซึ่งเกิดจากภูเขาไฟเอเรบัสที่ระเบิดและพ่นเท่าลาวาออกมาจากนั้นเมื่อเย็นตัวลงก็เกิดเป็นหลุมขนาดใหญ่คล้ายกับทะเลสาบแต่สิ่งที่อยู่ด้านในไม่ใช่น้ำกลับเป็นลาวาที่เต็มไปด้วยคาร์บอนไดออกไซด์และเช่นเดียวกับภูเขาไฟที่ยังมีพลังหลายแห่งที่จะมีแมกมาจากด้านในดันออกมาที่ผิวโลกอยู่เสมอซึ่งที่นี่ก็ปรากฏในรูปของทะเลสาบลาวานั่นเองอย่างไรก็ตามนักวิจัยเพิ่งจะค้นพบทะเลสาบลาวานี้เมื่อปี 2019 และยังไม่สามารถเข้าถึงทะเลสาบได้จึงทำได้เพียงสังเกตการจากระยะไกลโดยอาศัยเทคโนโลยีและอุปกรณ์ต่างๆและยังมีเรื่องราวที่น่าสนใจอีกมากที่รอคำตอบจากการศึกษาเพิ่มเติมในอนาคตภูเขาไฟที่สูงที่สุดในคาบสมุทรเกาหลีและภาคตะวันออกเฉียงเหนือของจีนที่ระดับ 2,189 เมตรกั้นพรมแดนระหว่างเกาหลีเหนือและจีนทำให้มีชื่อเรียก2ชื่อคือแพ็กตูในภาษาเกาหลีอยู่ที่จังหวัดเรียงกังส่วนคนจีนเรียกฉางไปซานตั้งอยู่ในมณฑลจีหลินซึ่งห่างไกลจากวงแหวนแห่งไฟถึง 965 กิโลเมตรนั่นหมายความว่าแพ็กตูหรือฉางไปซานนี้มีพลังความร้อนสะสมอยู่ภายในตัวเองจำนวนมากเพราะภูเขาไฟที่ยังมีพลังราว 3 ใน 4 ของโลกจะอยู่ตามแนวรูปเกือกม้ารอบมหาสมุทรแปซิฟิกที่เชื่อมโยงถึงแต่ภูเขาไฟลูกนี้แยกออกมาต่างหากและเป็นเจ้าของสถิติการระเบิดที่ใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งของโลกในปี 946 ภูเขาไฟกรวยสลับชั้นนี้ได้พ่นซัลเฟอร์สู่ชั้นบรรยากาศถึง 45 เมกะตัน
และเกิดเป็นหลุมปากปล่องภูเขาไฟที่กว้างถึง5 กิโลเมตรและมีทะเลสาบสวรรค์เทียนฉืออยู่ปากปล่องที่ปกคลุมด้วยหิมะนานถึง8 เดือนต่อปีล้อมรอบด้วยยอดเขาสลับซับซ้อนในอดีตได้รับการยกย่องให้เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์และตำนานด้านจิตวิญญาณด้วยเพราะอยู่ในที่สูงส่วนปัจจุบันกลายมาเป็นสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติอันงดงามญี่ปุ่นประเทศที่ได้ชื่อว่ามีแผ่นดินไหวเกิดขึ้นเป็นประจำและมีภูเขาไฟหลายลูกหนึ่งในภูเขาไฟมรณะที่ร้ายกาจและมีประวัติศาสตร์ที่มีความเป็นมาอันยาวนานก็คือภูเขาไฟอุนเซ็นที่ตั้งอยู่บนเกาะคิวชูทางตอนใต้ของญี่ปุ่นที่นี่ฆ่าชีวิตผู้คนจำนวนมากในช่วงหลายปีที่ผ่านมาโดยในปี 1792 ได้เกิดแผ่นดินไหวทำให้เกิดดินสไลด์และคลื่นสึนามิกลืนกินชีวิตประชากรไปราว 15,000 คนและในช่วงคริสตศตวรรษที่ 17-18 ที่นี่ยังใช้เป็นที่สังหารผู้นับถือศาสนาคริสต์โดยในยุคเอโดะชาวยุโรปเดินทางเข้ามาเผยแผ่คริสตศาสนาในญี่ปุ่นซึ่งเป็นสิ่งที่ต้องห้ามในขณะนั้นโดยไม่อาจยอมรับความเห็นที่แตกต่างได้ดังนั้นหากพบชาวต่างชาติที่นับถือคริสต์หรือแม้แต่ชาวญี่ปุ่นเองที่เปลี่ยนศาสนาก็จะถูกนำมาทรมานและให้กลับตัวกลับใจแต่หากยังคงดื้อแพ่งก็จะถูกจับโยนลงไปในน้ำพุร้อนจากภูเขาไฟอุนเซ็นที่ไม่เพียงมีอุณหภูมิสูงยังมีความเป็นกรดสูงได้รับความทุกข์ทรมานแสนสาหัสจนตายอย่างช้าๆแต่เมื่อยุคสมัยเปลี่ยนในเวลาต่อมาวิธีการนี้ถูกเลิกล้มไปและยุติลงอย่างเป็นทางการในปี 1856 และในช่วงปี 1990 ก็มีการปะทุของภูเขาไฟขึ้นอีกครั้งแต่โชคดีที่อพยพประชาชนจำนวนมากออกจากพื้นที่ออกมาได้ทันเรามักคุ้นเคยกับภูเขาไฟที่อยู่บนดินแต่ที่จริงแล้วโลกของเรามีภูเขาไฟใต้น้ำอยู่บนพื้นท้องทะเลมากถึงประมาณ1 ล้านลูกกระจายตัวอยู่ในมหาสมุทรต่างๆหนึ่งในนั้นคือภูเขาไฟคาวาชิที่ตั้งอยู่นอกชายฝั่งของหมู่เกาะโซโลมอนในมหาสมุทรแปซิฟิกที่บรรดาฉลามได้พากันมาอาศัยอยู่ในปล่องภูเขาไฟทีมสำรวจซึ่งนำโดยวิศวกรด้านสมุทรศาสตร์ที่ศึกษาเรื่องภูเขาไฟใต้น้ำได้หย่อนกล้องลงไปที่ความลึกประมาณ20 เมตรและต้องประหลาดใจเมื่อพบกับสิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่อย่างฉลามหัวค้อนฉลามทรายและปลากระเบนอาศัยอยู่ในบริเวณที่น้ำมีความร้อนมีสภาพเป็นกรดและเต็มไปด้วยเท่าฐานและตั้งชื่อปลาฉลามที่พบว่าชาร์กคาโนซึ่งมาจากคำว่าชาร์กรวมกับวอลเคโนซึ่งหมายถึงภูเขาไฟโดยนักสำรวจพยายามศึกษาถึงสภาพชีวิตความเป็นอยู่และการปรับตัวของพวกมันโดยเฉพาะยิ่งพยายามหาคำตอบว่าเจ้าสัตว์ใต้ทะเลเหล่านี้รู้ได้อย่างไรว่าเวลาไหนภูเขาไฟจะระเบิดเพื่อที่จะหนีได้ทันก่อนได้รับอันตราย CBD Sleep Capsule ช่วยเสริมสมดุลให้ร่างกายเข้าสู่โหมดพักผ่อนได้ดียิ่งขึ้นโดยที่ไม่ทำให้เกิดอาการง่วงซึมในทันทีผลิตภัณฑ์นี้เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการฟื้นฟูสมดุลการนอนในระยะยาวและสร้างสุขนิสัยการนอนที่ดีโดยไม่ทำให้เกิดการเสพติดครับผู้ใช้ที่มักมีความเครียดหรือคิดมากก่อนนอนรู้สึกว่าผลิตภัณฑ์จะช่วยลดอาการฟุ้งซ่านทำให้โฟกัสลดลงอย่างนุ่มนวลครับทุกคนคิดว่า CBD นั้นมีประโยชน์ในด้านอื่นๆอีกอย่างไรลองคอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับ